วันนั้นต้มเบียร์แก้เหงาแต่วันนี้ต้มเบียร์เปลี่ยนประเทศนะมึงไม่ใช่ใช้เวลา4 ปีขอใบอนุญาตสร้างโรงเบียร์เถื่อนบิตคอยแล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกันเราไปที่โดนจับมา8 ครั้งทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเนี่ยวันนี้เรามีคอมมูนิตี้คนต้มเบียร์ประมาณ 50,000 คนทั่วประเทศส่วนคนกินคราฟต์เบียร์ก็ประมาณสัก 2-3 แสนนะครับเรารู้ว่าตลาดเบียร์ประมาณ 200,000 ล้านคราฟต์เบียร์อยู่ประมาณสัก 2,000 ล้านจากที่น็อตติงเราก็ไล่ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆธรรมะสัจธรรมมันคือความหลากหลายมันคือช้อยส์ในป่าก็มีช้อยส์ต้นไม้ใต้น้ำปะการังก็มีช้อยส์โคตรจะหลากหลายมันต้องทำให้เกิดความหลากหลายมันทำให้เกิดช้อยส์วันนั้นต้มเบียร์แก้เหงาแต่วันนี้ต้มเบียร์เปลี่ยนประเทศนะมึงที่ทำสตาร์ทอัพมาที่บอกว่า 3-4 บริษัทมาทำเบียร์มาชาเลนจ์เพราะอะไรคนเรามันต้อง develop ความเชื่อพี่ก็เลยเขียนประโยคว่า I believe in ... ซึ่งพวกเราก็ต้องเติมคำในช่องว่างนี้เอาเองพี่ได้ประโยคนั้นแล้ว I believe in diversity นี่คือสิ่งที่พี่ชิด believe in และอุทิศชีวิตนี้เพื่อ diversity ที่ไหนไม่มี diversity ไอ้เหี้ยกูเอาชีวิตเป็นแลกกับมันมาบริษัททั้งหมดที่พี่ชิดตั้งตอนนี้ส่วนใหญ่มันจะตอบโจทย์ประมาณนี้หมดเลยเพราะความหลากหลายเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะได้ไปต่อความหลากหลายคือ insurance ที่สุดของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดรวมทั้งคนเราด้วยก็คือต้องไปต่อพอสังคมไม่มีความหลากหลายเสร็จปั๊บโอ้โห perfect สมบูรณ์ efficiency ไอ้เหี้ยโคตรเปราะบางเพราะทันทีที่ variable ตัวใดตัวหนึ่งเปลี่ยนปั๊บเนี่ยมันไม่สามารถจะ handle ได้คุณลงทุนก็ต้อง diverse portfolio คุณไม่ต้อง diversify ไว้ถูกไหมเพราะอีตัวนี้เปลี่ยนปั๊บ factor นี้ขึ้นเป็น star เขาสลับกันไปเรื่อยๆแต่คำถาม100 ล้านก็คือ how to create diversify how to keep diversify นั่นคือคำถามที่ต้องถามต่อคำตอบสั้นๆเราใช้กันเฟือมากวันนี้มันเรียกว่าแพลตฟอร์มมันเรียกว่าแพลตฟอร์มเปิดโอกาสทำให้เกิด participation ทำให้ความคิดสร้างสรรค์ถูก expedite ขึ้นมาเพราะฉะนั้นศูนย์เรียนรู้ทำเบียร์กินเองของพิชิตเชื่อคือแพลตฟอร์มพิชิตใช้เวลา4 ปีขอใบอนุญาตสร้างโรงเบียร์วันนี้เราได้โรงเบียร์ถูกกฎหมายเรียบร้อยแล้วอยู่ฝั่งปากเกร็ดไม่ต้องข้ามเกาะไปแทนที่พิชิตจะต้มคนเดียวลูกศิษย์ใครก็ได้ที่มีแบรนด์แล้วสามารถมาบุ๊กกิ้งมาต้มเบียร์ยี่ห้อตัวเองขายเบียร์ยี่ห้อตัวเองในโรงเบียร์มิตรสัมพันธ์หลักการมันควรแชร์อินฟราสตรัคเจอร์มนุษย์ควรจะคอมพีทกันบนความคิดสร้างสรรค์และก็ศิลปะนี่เรากำลังจะเอา mindset ของ open source software เราจะเอา mindset แต่เรามา apply ในโลกอนาล็อกดูมันก็ว้าวสิทำงานเหนื่อยแทบตายแต่สุดท้ายเรามาคอมพีทกันโดยที่ทุกคนเข้าถึง facility เดียวกันอันนี้คือสิ่งที่พิชิตเชื่อเพราะพิชิตเชื่อในความหลากหลายพิชิตเชื่อในความหลากหลายจะทำทุกอย่างที่ทำให้มันเกิดความหลากหลายขึ้นมาคนขึ้นเกาะมาเสร็จปั๊บเห็นกระดานเมนูอยู่ดีมันก็เห็นตู้ ATM บิตคอยอะไรเงี้ยคนก็บอกว่าเบียร์เถื่อนบิตคอยแล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกันพี่จะกำลังจะตอบว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็นเรื่อง decentralization